วัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่วงนี้มาติดตามเกาะติดประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่3ลงวันที่8กุมภาพันธ์2563นะครับกรมอุตุนิยมวิทยามีประกาศฉบับที่3ซึ่งประกาศวันนี้เองนะครับเมื่อเวลา11 นาฬิกาของวันที่8กุมภาพันธ์มาติดตามครับสถานการณ์อากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยมีผลกระทบตั้งแต่วันที่9ถึง13กุมภาพันธ์2563จะมีอะไรบ้างมาดูครับในช่วงวันที่9ถึง13กุมภาพันธ์2563ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในระยะแรกโดยภาคเหนือตอนบนจะมีโรคเห็บตกบางพื้นที่หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงมีผลกระทบตามภาคต่างๆภาคเหนือในช่วงวันที่9ถึง10กุมภาพันธ์2563มีฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกในบางพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านนะครับหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาเซลเซียสกับมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 10-17 องศาเซลเซียสสำหรับยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 1-10 องศาเซลเซียสและมีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นบริเวณยอดดอยในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงวันที่9ถึง10กุมภาพันธ์2563จะมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเกิดขึ้นบริเวณจังหวัดอุดรธานีหนองคายบึงกาฬนครพนมสกลนครมุกดาหารหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง 4-6 องศาเซลเซียสกับมีอากาศหนาวและลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด 12-18 องศาเซลเซียสสำหรับยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 7-13 องศาเซลเซียสภาคกลางและภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสกับมีอากาศเย็นอุณหภูมิต่ำสุด 18-22 องศาเซลเซียสภาคใต้จะมีฝนเพิ่มในช่วงวันที่9ถึง10กุมภาพันธ์กับมีฝนตกหนักบางพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชสงขลาพัทลุงปัตตานีและนราธิวาสสำหรับคลื่นลมบริเวณภาคใต้ตอนล่างตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปจะมีกำลังแรงขึ้นโดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตรขอให้ชาวเรือระมัดระวังในการเดินเรือและเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่9ถึง12กุมภาพันธ์2563ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนอีกระลอกหนึ่งจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ในขณะที่คลื่นอากาศในทะเลลมฝ่ายตะวันตกจะเคลื่อนผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในระยะแรกหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระมัดระวังอันตรายและรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่แปรปรวนสำหรับเกษตรกรควรระวังความเสียหายต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยประชาชนสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา www.tmd.go.th หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ1182ได้ตลอด24ชั่วโมงประกาศ8กุมภาพันธ์2563เวลา 11 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับใหม่ในวันที่9กุมภาพันธ์2563เวลา 05:00 น.นาวาอากาศเอกสมศักดิ์ขาวสุวรรณอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาครับก็รายละเอียดก็ตามที่อ่านให้ฟังเมื่อกี้นะครับก็ระมัดระวังสุขภาพและระมัดระวังผลผลิตทางการเกษตรนะครับในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จะได้รับผลกระทบในช่วงพรุ่งนี้ถึงวันที่10นะครับหลังจากวันที่10ไปก็จะหนาวครับสวัสดีครับ